สวัสดีครับพ่อกับผมกับนิทุภูมิพัฒนาเดี๋ยวยังไงว่ามานะวันนี้ผมต้องดับเสียงไปเพราะว่าผมจะพูดน้อยลงและอะไรวะแล้วผมยังทำไม่เป็นยังทำคลิปยังไม่เป็นเท่าไหร่หรอกผมเลยดับเสียงเพื่อให้มันได้ยินขึ้นวันนี้เราจะมาอยู่ในเกมอะไรวะจำไม่ได้ขอข้ามไปก่อนพวกเราจะมาเล่นเกมกันเลยนะเราจะไปเล่นเกมเลื่อยด่านกิตยากรป่ะนี่แมวผมชอบแมวเหมือนกันนะผมจะวาดแมวเป็นตัวอะไรดีสวัสดีเราจะทักทายเพื่อนด้วยไม่ชี้แมววันนี้ผมจะวาดแมวม่วงผมจะวาดแปลกๆไปหน่อยแมวแปลกออกมาจากโลกอนาคตแมวมาจากโลกอนาคตตรงนี้จะเป็นขาตรงนี้จะเป็นขาแต่ตรงนี้จะเป็นหางมือเดี๋ยวค่อยวาดทีหลังลบแล้วผิดเฉยเลยโอเคและอันนี้แล้วก็จะใช้อันนี้อันนี้ตรงนี้จะวาดเป็นจมูกสีดำบังคับยากมากแต่มันก็ง่ายอยู่เราจะเอาเติมสีขาวไปเลยนี่แค่นี้ก็เสร็จแล้วไม่มีอะไรต้องเกิดเราต้องสีชมพูด้วยดีกว่าโอเคนี่โอเคแบบนี้ก็สวยงามแล้วนะตรงนี้ก็จะเป็นใหญ่อย่าเลยนะโอเคเดี๋ยวไม่โอเคเลยนี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีแดงนี่ตรงนี้เราจะเป็นสีน้ำตาลโอเคตรงนี้เราจะมาวาดลายเส้นของแมวแล้วก็ใช้ลายหญ้าผมคิดว่าแบบนี้เลยโอเคฮักขีโตน่าจะชนะเลยนะเนี่ย
ไม่ได้เข้าไปใหญ่เลยอ้าวโอ้โหไม่เสร็จไม่น่าเลยให้คนนี้หรือไม่เหมือนให้คนนี้วะโอเคตอนนั้นผมก็ได้ถ่ายคลิปแต่ว่าผมเผลอเสียงมันก็ได้ยินนั่นแหละผมเลยปิดเสียงมันเฮ้ยเดี๋ยวผมลืมใส่อันนี้ให้มันอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ๋อโอ้โหยังมีคนโหมดให้ด้วยคุณสงสัยนะจะว่าเมียนแคทอ๋อไม่พอใจใช่ไหมอ๋อยังพอใจอยู่โอ้ไม่ได้อีกแล้วได้หนึ่งแล้วอุ้ยได้สองแล้วโอ้รอบตัดสินใช่ไหมนั่นไงตัดสินจริงๆด้วยโอเคไม่เป็นไรอ้าวกดอะไรผิดอีกแล้วที่งานนี้ผมขอใครแว่ขอไว้แค่นี้ก่อนนะฮะสำหรับนี้ก็ไว้แค่นี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามด้วยนะผมลาก่อนนะครับบ๊ายบายเฮ้ยไม่เอา